ก็ได้ใส่เป็นแผลบ้างป่าวเนี่ยใจเย็นลูกใจเย็นนี่ตะโกนเกี่ยวไหมก็ได้เอาท่องอขึ้นมาหน่อยท่องอต้องใส่ข้างหลังท่องอที่เตรียมไว้อะ